เอาละมาเริ่มกันเลยดีกว่า ก่อนอื่นก็หั่นหอมใหญ่บางๆพอเนื้อเริ่มสุกพอไข่เริ่มจับตัว ก็ใส่ไข่ที่เหลือลงไป ปิดไฟ และต้มด้วยความร้อนที่เหลืออยู่ แล้วก็เอามาราดบนข้าวที่เพิ่งหุงสุกใหม่ ร็อก ๆ เบิ เสร็ ร์ จ ต แล้ว โอยาโกะด้งไข่เยิ้มๆกึ่งสุก นี่ เสร็จแล้วนะ ไข่เนี่ยมันเอามาทำแบบนี้ได้ด้วยเหรอฮะ ไข่เยิ้มๆกับเนื้อนี่มันเข้ากันดีจริงๆเลยงั้น